พูดถึงหนังสือที่ชอบบ้างดีกว่าชอบเรื่องอะไรหนังสือที่ชอบมันมีหลายเล่มมากเพราะว่าก็ชอบทุกเล่มเอาเรื่องล่าสุดเอาล่าสุดที่อ่านก็คือเจ้าชายน้อยนี่ก็ มันก็ดังมากคนน่าจะรู้จักนะฮะมันเป็นเกี่ยวกับมันน่าจะปรัชญาได้ด้วยปรัชญาชีวิตอะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องราวเป็นเหมือนนิทานก็ใช่อ่านมันอ่านแต่ละอย่างอ่านแต่ละช่วงวัยอะความรู้สึกที่ได้มันก็ไม่เหมือนกันมันให้แง่คิดที่ชอบเพราะว่ามันให้แง่คิดเกี่ยวกับความสัมพันธ์เกี่ยวกับการที่เรามองโลกอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กเรามองอะไรง่ายๆมีความสุขง่ายๆใช่ไหมไม่ต้องคิดเยอะแต่พอโตขึ้นความสุขมันยากอะมันยากขึ้นแต่หนังสือเล่มนี้มันทำให้เราแบบหาความสุขแบบง่ายๆได้ขึ้นอยู่กับมุมมองมันไม่เรามองว่าหนังสืออย่างเงี้ยใช่ไหมกับหนังอ่ะมันไม่ใช่ให้แค่ความบันเทิงอย่างเดียวคือบันเทิงอะได้แน่ๆแหละแต่ถ้าเรามองให้ลึกกว่านั้นอ่ะมันจะได้แง่คิดอะไรหลายอย่างมากมันช่วยจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจอะไรเงี้ยเช่นพี่น็อกคิโดอย่างเงี้ยได้แง่คิดอะไรพี่น็อกคิโอเนี่ยเราอ่ะจดไว้คือเราเวลาเราดูหนังเสร็จเราได้อะไรเราก็ชอบจดไว้อะไรอย่างเงี้ยเพื่อกลับไปอ่านจะได้เห็นตัวเองว่าตัวเองแบบเคยเป็นยังไงมาก่อนเติบโตขึ้นไหมอะไรเงี้ยชอบทำอย่างนั้นพี่น็อกคิโอเนี่ยมันเป็นเรื่องของดูแล้วมันก็ทำให้รู้สึกว่าคนเราอ่ะอยากมีตัวตนอยากให้คนอื่นยอมรับในตัวเรายอมรับในตัวตนของเราแต่ว่าจริงๆแล้วท้ายที่สุดนะขอแค่มีใครสักคนหนึ่งจริงๆที่เขาแบบยอมรับในตัวตนของเราจริงๆอ่ะเราต้องการแค่นั้นแต่ส่วนใหญ่ที่เราทำเราก็อาจจะพยายามที่จะสร้างตัวตนให้คนหลายๆคนยอมรับอ่ะนึกภาพออกไหมแบบอยากให้คนรักอยากให้คนชอบหลายๆคนเยอะๆแต่ว่าท้ายที่สุดขอแค่มีคนเดียวจริงๆที่ยอมรับในสิ่งที่เราเป็นจริงๆแค่นั้นก็เพียงพอแล้วไม่ต้องแบบไปอยากแสวงหาให้ผู้คนล้านคนมารักเราไม่ต้องขนาดนั้นเอาแค่คนเดียวที่เข้าใจเราจริงๆมันจบเลยไม่ใช่แค่ห้ามโกหกเหรอฮะพี่น็อกคิโอด้วยอันนั้นจริงๆเราจะได้ยินว่าพี่น็อกคิโอมันเป็นเรื่องของเด็กที่โกหกแล้วจมูกยาวใช่ไหมใช่แต่จริงๆเราดูสำหรับเราแล้วเราได้แง่คิดนี้มาไงเห็นไหมมันจะแตกต่างจากเนี่ยมันได้หลายแง่มุมไงของเราได้แบบนี้เราก็มาเล่าให้เธอฟังแล้วเป็นคนจดไดอารี่ปะชอบจดjournalจดเนี่ยค่ะใช่ทุกวันเลยเหรอเริ่มทำปีนี้แหละเพราะว่าไปฟังพอดแคสต์มาคือฉันหลากละฉันเป็นคนที่ ฉันเป็นคนที่อะไรก็ไม่ฟังพอดแคสต์แล้วรู้สึกว่าเขาเล่าเรื่องเกี่ยวกับการจด journal นะก็เลยเขาบอกว่ามันจะจัดระบบชีวิตเราได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยก็เลยอยากลองก็เลยลองจดดูทำมาได้ประมาณเริ่มทำตั้งแต่เนี่ยไม่นานกรกฎาจดทุกวันค่ะจดทุกวันว่าอย่างวันนี้เรามาเนี่ยเราก็จะจดไว้อะไรอย่างเงี้ยลงตารางแล้วก็ความรู้สึกเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกด้วยรู้สึกยังไงแต่ละวันเรารู้สึกยังไงเราได้อะไรคิดยังไงบางวันถ้ามันไม่ได้เจออะไรเลยนอนโง่ๆไปเปื่อยอยู่ห้องก็นอนอื่นอยู่ห้องทั้งวันแค่นี้ก็พอแล้วก็จะมาอ่านกลับไปอ่านมันก็จะไม่เห็นตัวเองอะว่ากูเป็นอย่างนั้นเหรอกูรู้สึกอย่างนั้นเหรอตอนนั้นอะอะไรอย่างเงี้ยมันอันนั้นเราเห็นพัฒนาการของตัวเองแล้วจดใส่อะไรจดใส่เป็นสมุดซื้อมาเล่มเล็กๆเนี่ยเป็นตารางปากกากระดาษนี้เลยใช่ไหมใช่เพราะว่าลองจดใส่ iPad เคยลองจดใน iPad แล้วมันไม่เวิร์กจดมาเดือน2 เดือนเราว่ามันจับต้องไม่ค่อยได้แบบว่าไม่รู้ดิมันเป็นดิจิตอลอะเราชอบแบบไม่รู้มันต่างกันความรู้สึกมันต่างกันเราชอบแบบใส่สมุดเปิดตอนไหนก็ได้มากกว่าอันนี้ก็เปิดตอนไหนก็ได้แล้วก็สะดวกใช่ป่ะแต่มันรู้สึกว่ามันเป็นความชอบเรามั้งไม่ได้อารมณ์เราว่าสมุดมันดูมีชีวิตชีวามากกว่าดูแบบไม่รู้สิเป็นความชอบนั่นแหละเอาง่ายๆคิดว่าตายแล้วไปไหนคิดว่าตายแล้วไปไหนไม่รู้ ไม่รู้แต่เราอ่านหรือว่าไปฟังเกี่ยวกับคือเรานับถือศาสนาพุทธเนาะด้วยความที่มันก็โดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กกันเนาะก็ตายแล้วก็คงไปนรกสวรรค์อะไรที่เขาบอกแล้วมั้งนรกสวรรค์แล้วมั้งเราเชื่อเนี่ยว่าเราจะไปนรกสวรรค์ไหมมันไม่รู้อ่ะเราเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์เอา50-50แล้วกันอ่ะไม่รู้เดาเอาคงไปไหนสักที่ละมั้งไม่รู้แต่ว่าส่วนใหญ่ชอบที่จะอยู่กับปัจจุบัน
มากกว่า เราคิดว่าผีมีจริงไหม คิดว่าผีมีจริงไหม คือตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจออะไรที่มันอย่างนั้นเลยไง ไม่เคยเจอสถานการณ์แบบโดนหลอกโดนอะไรไม่เคยก็เลยไม่รู้ว่ามีไหมแต่ว่า ก็ตามคนอื่นบอกว่ามีก็คงมี ไม่รู้แต่เราไม่เคยเจอถามว่ากลัวไหมเนี่ยทีเนี้ย ถ้ามันต้องอยู่คนเดียวในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคย ไปที่อื่นแล้วมืดๆเงี้ยกลัวความมืดมากกว่ามั้งไม่ได้กลัวผีหรอก คิดว่ากลัวความมืด กลัวอะไรที่มันไม่คุ้นเคย กลัวจะเจออะไรที่มันทำให้เราแบบ ไม่รู้อะไม่มีหรอกมั้งผีไม่รู้ ก็คือเป็นคนที่คิดว่าไม่ค่อยเชื่อเนาะไม่เคยเจอไงก็เลยไม่เชื่อ ไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าส่วนใหญ่เขาอาจจะเคยเจอหรือเปล่าเขาถึงได้เชื่อกันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเปลี่ยนเกียร์แล้วไปเลย เรื่องแต่งงานคิดว่าอายุที่เหมาะสมกับการแต่งงานของเราอ่ะเราคิดเราจะแต่งงานอายุเท่าไหร่ของเราใช่ไหมตัวเราเองใช่ตัวเราเองมันโอ้โหมันเปลี่ยนไปเยอะนะเมื่อก่อนเอาถึงเมื่อก่อนป่ะเมื่อก่อนเคยตั้งไว้ก็สัก27ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยคิดไว้อะนะทำงานแล้วก็อะไรอย่างเงี้ยตั้ง27แต่งงาน30มีลูกอันนี้ที่คิดไว้นะแต่พอปัจจุบันเนี่ยก็ตอนนี้อายุ28แล้วยังไม่ได้แบบคิดเลยอะยังไม่ได้คิดถึงเรื่องแต่งงานละคิดว่ามันจะไปฟิกไม่ได้ว่าคิดว่าตอนไหนเรามองว่าถ้ามันถึงจังหวะที่เหมาะสมเจอคนที่สินเสมอกันหรืออะไรก็ไม่รู้ที่มันเข้ากันได้หรืออะไรก็คงจังหวะนั้นแหละอาจจะสัก30กว่า40ซึ่งก็ช่างมันจะตอนไหนก็ช่างมันไม่ได้ฟิกแล้วแล้วตัวเราอยากแต่งงานไหมตัวเราอยากแต่งงานไหมเมื่อก่อนอยากแต่งแต่ตอนนี้รู้สึกว่าการแต่งงานมันเป็นเรื่องราวที่ละเอียดซับซ้อนมากมันยากมากเลยสำหรับเราตอนนี้ยังไม่อยากแต่งด้วยไม่อยากอยู่อย่างเงี้ยอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่อย่างเงี้ยไปก่อนใช้ชีวิตแบบให้มีความสุขไปก่อนอ่ะเพราะว่าเรามองว่าการแต่งงานมันเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่งอะเนาะซึ่งเราโดนบรรพบุรุษสร้างขึ้นมาตั้งนานและอะไรเงี้ยมันเป็นแค่เป็นกุศโลบายหรืออะไรบางอย่างของมนุษย์อะแหละแต่ว่าหลังแต่งงานนี่แหละมันยากอะเราว่าสำหรับเราไงมันยากมากเลยนะเธอการที่ต้องใช้ชีวิตกับใครคนหนึ่งอะสำหรับเราเป็นเรื่องยากมากมันละเอียดซับซ้อนอะก็เลยรู้สึกว่าอย่าเพิ่งเลยแล้วแบบการใช้ชีวิตกับคนอื่นเป็นเรื่องยากแล้วแบบแล้วเราอยากมีแฟนไหมอยากมีแฟนไหมณตอนนี้ไม่อยากเหรอจะอยู่คนเดียวไปก่อนเพราะว่าค้นพบว่าการอยู่คนเดียวจริงๆได้อยู่กับตัวเองจริงๆมันมีความสุขแบบเลยอะมากแบบมากเมื่อก่อนมีแฟนเนี่ยถามว่าณตอนนั้นมีความสุขไหมมันก็มีในอีกโมเมนต์นึงแหละเป็นความสัมพันธ์อย่างหนึ่งเนาะซึ่งหรือเราอาจจะเจอคนที่คือบางมันยังไงดีล่ะมันเหนื่อยอะเธอเรามองว่าบางทีมันเหนื่อยอะมันเหนื่อยที่จะต้องมันต้องนึกถึงอีกคนตลอดเวลานึกภาพออกไหมอะตลอดเวลาเลยเหรอมันอาจจะยังไม่เจอคนที่อยู่ด้วยแล้วสบายใจหรือว่าเป็นตัวเองแล้วขนาดนั้นมั้งก็เลยรู้สึกว่ามันลำบากมันลำบากยังไงอะแบบคือเหมือนเวลาเราไปเที่ยวเราก็ไปไม่ได้มันไม่ค่อยคล่องตัวมันแบบคืออย่างเราคนเดียวใช่ป่ะไม่ต้องคิดอะไรเลยเราสามารถลำบากแค่ไหนก็ได้หรืออยากจะไปลุยที่ไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเราไปกับอีกคนนึงเราต้องนึกถึงเขาอะเขาจะแบบลำบากไหมเขาจะอันนี้ไหมเขาจะเนี่ยต้องคือแบบมันรู้สึกเหมือนต้องเป็นห่วงใครอีกคนนึงเขาแบบเขาไม่ได้เป็นคอแบบชอบลุยแบบเราหรือเปล่าก็อาจเป็นหรือว่าเราคิดไปเองใช่ไม่เขาไม่ได้ชอบลุยเนี่ยแสดงว่าเจอคนที่แบบไทยไม่เหมือนกันละมั้งก็เลยลำบากนิดนึงเพราะนั้นถ้าแบบอาจจะต้องหาคนไทยแบบใกล้ๆเคียงกันถ้าอยากจีบเฟิร์นก็ต้องทักมาบอกก่อนนะว่าเป็นคนลุยนะครับต้องลุยผมลุยนะครับโอ้รายละเอียดมันเยอะขึ้นภูกระดึงได้นะครับรายละเอียดมันเยอะเธอมันเยอะจริงๆรายละเอียดเยอะดีเทลเยอะThank you so much. Welcome home 76 and Andrew in the master tier. And thank you Brandon, Gar Nielsen, Scott Dinsmore, Christian and Griffith TV in the night tier.